นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง NFT กับ Shutterstock ซึ่งจริงๆแล้วมันเทียบกันไม่ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมนะครับผมเอามาเทียบกันให้เห็นว่าสวัสดีครับผมนุ้ยนฤพลนะครับก็ตอนนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับว่า NFT นะค่อนข้างมาแรงอยู่เหมือนกันนะครับเรานะครับในฐานะที่แบบเป็นคนทำ Stock Photo ทำแบบวิดีโอด้วยนะครับก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแล้วก็แค่ได้ดูนะครับผ่านๆว่าแบบมันมีการสร้างรายได้ออนไลน์ได้ยังไงบ้างนะครับซึ่งสำหรับผมนะครับในการถ้าเกิดสมมติเปรียบเทียบกับการทำ Stock Photo มันเรียกว่าคนละสายเลยนะการทำ Stock Photo และวิดีโอเนี่ยมันกึ่งเป็นพาณิชย์เพียวๆเลยนะก็เราต้องเดาใจลูกค้าให้ออกนะครับแล้วก็ต้องเอาศิลปะเนี่ยเข้ามาผสมด้วยว่าการวางองค์ประกอบภาพยังไงนะครับแล้วก็เรื่องของเทคนิคด้วยนะครับที่จะต้องแบบภาพก็ต้องมีความชัดประมาณนึงเว้นคอมโพสอะไรยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอใช้หลักการคล้ายๆกันนะครับซึ่งก็ปัจจุบันวิดีโอนะครับก็สำหรับผมนะก็สร้างรายได้มากกว่าภาพนิ่งแบบไปไกลมากนะครับเพราะว่ามันเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยแล้วก็นับวันเนี่ยสื่อวิดีโอเนี่ยก็จะถูกใช้มากขึ้นนะครับในสื่อออนไลน์ทั้งหลายนะกลับมาที่ NFT นะครับในมุมมองของผมคนเดียวเลยนะครับในนี้ไม่เกี่ยวกับวิชาการเกี่ยวกับคนอื่นเลยนะก็เป็นมุมมองของคนคนหนึ่งที่ใหม่แล้วกันนะครับก็น่าเป็นอะไรที่น่าศึกษานะครับมีหลายแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น OpenSea Foundation นะซึ่งหลายๆอันเนี่ยก็มีค่าแก๊สอะไรที่ต่างๆกันไปนะครับก็พวกเราก็ต้องลองดูที่มันเหมาะสมกับเรานะครับแล้วก็ขายได้นะครับตั้งแต่งานศิลปะนะครับภาพนิ่งการ์ดเกมทุกอย่างเป็น NFT ได้หมดนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เป็นอนาคตแล้วก็ผมก็คงจะศึกษานะครับเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรนะครับที่น่าสนใจก็จะมาแบ่งปันกันนะครับแต่สำหรับผมในตอนนี้นะครับในช่วงที่เราเริ่มต้นกันนะสำหรับผมยังคิดว่าสต็อกยังเป็นอะไรที่สร้างรายได้ได้สม่ำเสมอกว่านะครับลองเปรียบเทียบนะครับสำหรับผมนะเปรียบเทียบดูว่าภาพหนึ่งภาพของเรานะครับเราอัปโหลดขึ้นไปบนแพลตฟอร์ม Shutterstock เนี่ยถ้าเกิดสมมติขายได้ทั้งคู่เลยเราอัปโหลด NFT ไปสมมุติเป็นภาพที่เป็นออริจินอลเลยที่เราสร้างเพื่อ NFT นะครับ1ภาพกับภาพที่เราสร้างนะครับหรือวิดีโอที่เราสร้างบน Shutterstock 1คลิปนะครับเราสร้างขึ้นไปปุ๊บเนี่ยข้อดีข้อเสียต่างกันครับ NFT เนี่ยเราอาจจะตั้งราคาขายสมมุติ 0.04 Ethereum เนี่ยประมาณเท่านี้บาทนะครับแต่ภาพที่เราอัปโหลดขึ้นแพลตฟอร์ม Stock ทั้งหลายนะครับเราสามารถที่จะขายได้หลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Adobe Pond5 Shutterstock Video Hive เราขายได้หมดเลยนะครับหรือ Photolia หรืออะไรแล้วแต่ว่าใครจะลงแพลตฟอร์มไหนนะครับเราสามารถจะขายได้หลายแพลตฟอร์มในอันเดียวนะเราขายได้หลายแพลตฟอร์มเราสามารถจะรับได้แบบคือเราโพสต์ไปครั้งเดียวเนี่ยคนใช้ลิขสิทธิ์ไปเรื่อยๆเราจึงได้เงินเท่าเดิมเรื่อยๆนะครับแต่ NFT นะครับเป็นการขายคล้ายๆการขายขาดนะครับมันเราขายชิ้นงานไป1ครั้งปั้งได้ราคาดีนะครับเท่านี้ปุ๊บหลังจากนั้นนะครับแล้วแต่แพลตฟอร์มของคุณว่าลงแพลตฟอร์มไหนบางแพลตฟอร์มการขายครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ยังมีการให้ค่าลิขสิทธิ์เราอยู่นะครับแต่ว่าก็จะน้อยลงตามลำดับไม่เหมือนกับการขาย Stock Photo หรือ Stock Video นะครับที่เราจะได้รายได้เท่ากันเกือบทุกครั้งนะครับแล้วแต่ข้อตกลงระหว่างเรากับแพลตฟอร์มที่เราไปขายนะครับนี่คือข้อแตกต่างระหว่าง NFT กับ Shutterstock ซึ่งจริงๆแล้วมันเทียบกันไม่ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมนะครับผู้ที่สนใจศาสตร์ทั้ง2แขนงผมเอามาเทียบกันให้เห็นว่ามันมีข้อดีและข้อเสียต่างกันยังไงนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็เอาไปพิจารณากันนะครับว่ามันเหมาะสมไหมนะครับถ้าควรทำหรือไม่นะครับสำหรับผมแน่นอนมันเป็นเทรนด์ของโลกนะครับอนาคต NFT เนี่ยน่าจะมีบทบาทมากขึ้นนะครับขนาดวีซ่านะครับอย่างไปซื้อคริปโตพังนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มคริปโตที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แพลตฟอร์มหนึ่งเลยนะครับสำหรับในโลกนี้นะครับซึ่งก็ในความคิดเห็นของผมการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะครับคือการลงมือทำนะครับก็ลองดูนะครับใครที่อยากจะลองนะครับแล้วก็มีช่องทาง YouTube หลายๆช่องนะครับที่ให้ความรู้ในด้าน NFT นะครับซึ่งผมก็ยังไม่สันทัดยังขออนุญาตยังไม่สอนในการทำ NFT แล้วกันนะครับถ้าเกิดผมมีความรู้มากกว่านี้อาจจะมาแบ่งปันกันในสิ่งที่รู้นะครับโอเคเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเราก็มาเอาเป็นว่าวันนี้นะครับแล้วก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาทักทายกันพอหอมปากหอมคอนะครับพูดกันเรียกว่าอินโทรพูดกันเรื่อง NFT นิดหน่อยนะครับระหว่าง Stock กับ NFT นะครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามดูนะครับช่องนุ้ยนฤพลนะครับก็สามารถที่จะติดตามคลิปใหม่ๆนะครับที่จะอัปเดตกันเป็นประจำนะครับได้นะครับเกี่ยวกับการสร้างรายได้ผ่านภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอออนไลน์นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Shutterstock Series นะครับที่จะมาแบ่งปันสิ่งที่ผมรู้นะครับเกี่ยวกับการทำสต็อกวิดีโอและภาพนิ่งนะครับก็ไว้พบกันคลิปหน้าแล้วกันนะไว้เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ